วัสดีครับในโลกของทุนนิยมมีอาวุธชนิดหนึ่งที่มองไม่เห็นแต่สามารถฆ่าอนาคตของมนุษย์เงินเดือนให้ตายทั้งเป็นได้อาวุธนั้นมีชื่อว่าความเปรียบเทียบครับวันนี้เราจะไปเปิดแฟ้มคดีของมนุษย์ออฟฟิศ2 คนที่ยืนอยู่บนจุดสตาร์ทเดียวกันแต่เลือกสวมหน้ากากคนละใบนี่คือเฟิร์สครับดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการโฆษณาเงินเดือน100,000ในวัย30ถือว่ากราฟชีวิตกำลังพุ่งทะยานแต่ทันทีที่เฟิร์สก้าวเท้าเข้าสู่งานเลี้ยงรุ่นรอยยิ้มของเขาก็ถูกแช่แข็งงานเลี้ยงรุ่นไม่ใช่งานรำลึกความหลังครับแต่มันคือลานประลองสเตตัสทางสังคมเฟิร์สนั่งเงียบกริบท่ามกลางเสียงหัวเราะของเพื่อนที่คุยเรื่องรถยุโรปและทริปเมืองนอกภาพความสำเร็จของเพื่อนๆกำลังกัดกินความภูมิใจของเฟิร์สจนแหว่งวิ่นเชื้อร้ายแห่งความกลัวดูไม่รวยกลัวดูไม่สำเร็จได้ฝังรากลึกลงไปในจิตใจของเขาแล้วครับวันรุ่งขึ้นเฟิร์สตัดสินใจอัปเกรดเกราะป้องกันตัวเขาเดินเข้าโชว์รูมรถหรูเซ็นสัญญาทาสที่สูบเลือดเดือนละเกือบ 30,000 บาทเท่านั้นยังไม่พอเขาอัญเชิญบัตรเครดิตมารูดซื้อแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าเฟิร์สไม่ได้ซื้อของครับแต่เขากำลังซื้อหน้ากากคนรวยเพื่อปกปิดความไม่มั่นใจของตัวเองในช่วงแรกเฟิร์สเสพติดสายตาชื่นชมจากคนรอบข้างครับมันหอมหวานยิ่งกว่ายาเสพติดแต่ในขณะเดียวกันลองหันไปดูโต๊ะข้างๆสิครับนั่นคือท็อปผู้จัดการหนุ่มอีกคนที่มีเงินเดือนเท่าเฟิร์สเป๊ะท็อปเปรียบเสมือนนินจาทางการเงินครับเขาขับรถอีโคคาร์คันเก่ากินข้าวกล่องเฟิร์สมักจะแอบมองท็อปแล้วเบปากคิดในใจว่าไอ้นี่ใช้ชีวิตโคตรจืดชืดไม่รู้จักให้รางวัลชีวิตเอาซะเลยแต่สิ่งที่เฟิร์สไม่รู้คือภายใต้ความจืดชืดนั้นท็อปกำลังโยนเงินครึ่งหนึ่งของเงินเดือนไปสับหนี้บ้านจนแหว่งและกวาดซื้อกองทุนดัชนีเงียบๆสร้างปมประการแห่งความมั่งคั่งอยู่หลังฉากครับความสุขของเฟิร์สมีอายุแค่3 เดือนครับเพราะหลังจากนั้นทุกวันสิ้นเดือนจะกลายเป็นหนังสยองขวัญหน้ากากที่ดูแพงต้องแลกมาด้วยการหมุนเงินระดับกายกรรมกวางเจาเงินเดือนออกปุ๊บหายวับไปกับค่างวดรถและดอกเบี้ยบัตรเครดิตเฟิร์สต้องกดเงินสดบัตรนู้นมาโปะขั้นต่ำบัตรนี้ชีวิตที่ดูหรูหราหน้ากล้องหลังกล้องคือคนล้มละลายที่รอวันประหารครับและแล้วอุกกาบาตแห่งโลกทุนนิยมก็พุ่งชนครับพิษเศรษฐกิจทำบริษัทซวนเซบอสใหญ่ประกาศลดเงินเดือน 30% และตัดโบนัสเกลี้ยงสำหรับท็อปนี่คือแค่ฝนตกโปรยๆเพราะเขามีร่มกลางคอยไว้นั่นคือเงินสำรองฉุกเฉิน1 ปีและไม่มีหนี้บริโภคคอยรัดคอเขาจึงยังคงหลับสบายและมีสติโฟกัสกับการทำงานต่อไปแต่สำหรับเฟิร์สการลดเงินเดือน 30% ไม่ใช่ฝนตกครับแต่มันคือสึนามิที่กวาดล้างทุกสิ่งสายป่านที่ตึงเปรี้ยของเขาขาดสะบั้นลงทันทีการไล่ล่าเริ่มต้นขึ้นแล้วครับโทรศัพท์มือถือของเฟิร์สกลายเป็นระเบิดเวลาฝูงนักล่าจากแผนกทวงหนี้ของทุกธนาคารกระหน่ำโทรจิกแทบทุกชั่วโมงเฟิร์สต้องใช้ชีวิตแบบสายลับหลบเบอร์แปลกสะดุ้งทุกครั้งที่มีเสียงแจ้งเตือนเขาหวาดระแวงจนเสียสมาธิงานพังพินาศสภาพไม่ต่างจากซอมบี้ใส่สูทแบรนด์เนมและแล้วจุดจบของภาพลวงตาก็มาถึงเมื่อจ่ายไม่ไหวกฎหมายก็ต้องทำงานครับรถยุโรปป้ายแดงที่เป็นดั่งมงกุฎของเฟิร์สถูกเจ้าหน้าที่ลากสไลด์กลับโชว์รูมไปในราคาประเมินที่ขาดทุนย่อยยับเฟิร์สได้แต่นั่งมองเศษซากความเย่อหยิ่งของตัวเองปลิวหายไปกับสายลมคราบน้ำตาบนหน้ากากที่แตกสลายทำให้เฟิร์สได้เบิกเนตรครับเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ซื้อรถเพื่อใช้งานเลยแต่เขาซื้อมันเพื่อจ่ายเป็นค่าผ่านทางให้คนอื่นมองว่าเขาสูงส่งด้วยราคาที่ชีวิตเขาเองก็จ่ายไม่ไหวทุกท่านครับความรวยนั้นดูง่ายแค่รูดบัตรก็ดูรวยแล้วแต่ความมั่นคงนั้นดูยากครับการพยายามทำตัวให้ดูรวย looking rich มักจะไปทำลายโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงเสมออิสรภาพทางการเงินไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณหาเงินได้เดือนละเท่าไหร่
แต่วัดกันที่ว่าคุณเหลือเงินเก็บเท่าไหร่ต่างหากครับการควบคุมอีโก้ไม่วิ่งตามกระแสสังคมและรู้จักคำว่าพอดีคือเกราะป้องกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคที่โลกทุนนิยมพร้อมจะกลืนกินเราเสมอร้ายสาระแหน่ส่งท้ายซื้อของหรูหวังให้คนอื่นชมแต่ตอนแบกหนี้หัวซุกหัวซุนไม่มีใครมาช่วยแบกนะครับคุณพี่ใครเคยมีประสบการณ์หน้ามืดตามเพื่อนหรือมีวิธีเบรกกิเลสตัวเองยังไงคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับฝากกด Subscribe ช่องร้ายสาระแหน่ด้วยนะครับสวัสดีครับฮ่าฮ่าฮ่า